มาดูเจ้ามดแดงเขาจะกินปูนะครับดูครับวันนี้เขาจะเอาก้ามปูไปขบได้ไหมนะครับก็เป็นตัวเมียตัวใหญ่นะครับปูตัวนี้นะครับเอาละเขาจะเอาไปให้ได้นะครับบางครั้งเขาก็จะนอนทับนะครับให้เขานิ่งนะครับไปแล้วเขาจะเอาไปไหนก็อันเป็นปูตัวใหญ่นะครับเอาไปแล้วนอนทับนะครับนั่นแหละครับเขาจะทำแบบนี้นะครับเขาจะนอนทับนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าปูนี่เขาก็จะลุกไม่ไหวนะครับถูกน้ำหนักตัวทับนะครับแต่ยังสู้อยู่นะครับปูเขายังสู้อยู่นะครับนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะนอนทับนะครับนะครับเดี๋ยวเขาก็จะนอนทับจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับหาไม่เจอเจอแล้วจับโยนนะครับเขาจะใช้การจับโยนนะครับแล้วก็นั่นนะครับปูก็จะนิ่งไปเองนะครับแล้วก็ดักสุดท้ายคือก็เอาตีนเหยียบนะครับบางครั้งก็เอาตีนเหยียบนะครับตีนเหยียบไม่พอครับก็จะเอาตัวเข้าทับนะครับแล้วก็จะเอาก้ามมันไปขบเล่นนะครับเนี่ยเบี่ยงไปเบี่ยงมาเนาะผมก็พยายามจะดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงครับกับไอ้ปูก้ามใหญ่ๆนี่ครับปูคือก็ตัวใหญ่นะครับสนุกขำๆไปนะครับนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วนะครับแบบขบก้ามได้แล้วนะครับหมดฤทธิ์แล้วปูนะครับก็จะสู้ได้แต่ทีแรกนะครับก็จับโยนไปโยนมานะครับนี่ตัวมันเนาะนะครับจะทำไงต่อเนาะนิ่งไปแล้วปูนะครับจับโยนไปอีกอยู่ที่เขาจะทำไงนะครับเมื่อกี้เขานอนทับไปรอบนึงแล้วครับก็เอาตีนเหยียบด้วยนะครับนิ่งแล้วหมดฤทธิ์แล้วปูใส่จะหมดแรงแล้วนะครับยอมแล้วขบก้ามเอาขบก้ามเอาไซส์อยู่จะทำยังไงหนูนี่ทำไงลูกมดแดงคือเนี่ยนะครับเขาหมดแรงแล้วนะครับปูนี่นิ่งไปแล้วนะครับคือเขาจะสู้ได้แค่สัก4-5 นาทีนะครับก็ยังเดินหนีได้หรือจะหนีบนะครับแต่ไอ้เจ้านี่มันก็เล่นไม่เลิกนะครับจับโยนเสร็จแล้วก็เอาตีนเหยียบแล้วก็นอนทับนะครับหมดฤทธิ์แล้วมั้งจับโยนต่อเอาติดนอนทับอยู่นะครับนิ่งไปแล้วปูตัวเมียตัวใหญ่นะครับเขาคลายลูกแล้วนะครับเขาอมลูกอยู่คลายลูกแล้วนะครับแต่ก็ตัวใหญ่นะครับไปเล่นปูอย่ามาเล่น
ก็เนี่ยนะครับตัวใหญ่นะครับเนาะนี่คือก็ตัวใหญ่มากนะครับมันอยู่ในบ่อผมนี่เยอะมากนะครับก็คือนี่เนาะเนี่ยตัวเมียนะครับเขาคายลูกแล้วนะครับคายลูกคายไข่แล้วเนาะนะครับแต่ไอ้เจ้ามดแดงนี่ก็จะเล่นไม่เลิกนี่นะครับบางทีเขาอมไปปล่อยที่กระต๊อบก็มีนะครับ300 400เมตรก็อมไปนะครับแล้วก็ไปปล่อยไปที่กระต๊อบแล้วก็เอาจับมาเล่นนะครับก็จะชอบจับมาเล่นถ้าได้ปูนี้แล้วก็ชอบนะครับทั้งวันเนี่ยไม่เลิกนะครับปูอันเดียวนี่นะครับพอเขานิ่งแล้วก็ไปขบก้ามกินเล่นนะครับพออย่างมันนิ่งแล้วพอแล้วมั้งมันนิ่งแล้วพอแล้วมันไม่เลิกเอาไอ้มดแดงนะครับเจ้ามดแดง